เริ่มแล้วครับความบันเทิงเชิงผู้ประสบภัยเราจะไป Everest Base Camp ที่ทิเบตกันตอนนี้เราก็มีกันทั้งหมด12คันนะครับรวมไกด์ก็เป็น13คันเส้นทางเป็นยังไงมันจะสนุกสนานแค่ไหนชิตาเล่เป็นจุดที่เขานับ1ตั้งแต่เชียงไฮ้มาจนถึงตรงเนี้ย 5,000 กิโลเมตรพอดีอยู่เกินครึ่งชั่วโมงบน 5,200 นี่ไม่ไหวแล้วว่านี่คือยอดภูเขาที่สูงที่สุดในโลกนะก็ต้องไปให้ถึง Everest Base Camp ครับความสูง 5,200 เมตรครับโหดสุดๆสวยนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะนี่คือแพชชั่นของผมดีใจมากๆอ่ะพวกเราไปไหมไปไหมวันแรกของเราจะไปถึงเมืองชิกาเซ่กันก่อนนะครับซึ่งจะเป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะแล้วก็มีอารยธรรมทิเบตอยู่ที่นั่นนะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยผมต้องการที่จะศึกษาอารยธรรมทิเบตให้มันลึกซึ้งเลยเขากินยังไงอยู่ยังไงพูดอะไรนะครับทำมาหากินยังไงแล้วก็บ้านเมืองของเขาบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูการมาขี่มอเตอร์ไซค์ในทิเบตทุกคนต้องทำใบขับขี่จีนก่อนนะครับไม่งั้นเราจะไม่สามารถเช่าแล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ได้ในทิเบตโดยขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยทางบริษัททัวร์ของเราเนี่ยเขาก็จะจัดการให้จะสุ่มมาเองเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะจะใช้เวลาเนี่ยนานมากๆเพราะนอกจากพาสปอร์ตรูปถ่ายใบขับขี่ไทยแล้วเรายังจะต้องใช้ทิเบตเพอร์มิทหรือใบอนุญาตเข้าทิเบตด้วยแล้วก็ Everest Permit หรือใบอนุญาตเข้าพื้นที่บริเวณเขตเอเวอเรสต์ด้วยวันนี้ก็เลยใช้เวลาทำใบขับขี่กันไปประมาณเกือบ5ชั่วโมงเลยทีเดียวนี่ขนาดมีเส้นสายแล้วนะครับโดยตลอดระยะทาง280กิโลจากเมืองลาซามุ่งหน้าไปยังเมืองชิกาเซ่เมืองที่เราจะแวะนอนกันในค่ำคืนนี้เราก็ต้องขับขี่กันแบบระมัดระวังสุดๆเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางที่เขาใช้สัญจรไปมาก็จะมีรถบรรทุกเนี่ยค่อนข้างเยอะและทิเบตเนี่ยเขาก็มีสปีดลิมิตที่จะสังเกตได้จากป้ายข้างทางและบรรยากาศ2ข้างทางวันนี้แลนด์สเคปก็จะเป็นลักษณะของการขับขี่ลัดเลาะไปกับแม่น้ำยาลุงแม่น้ำที่ยาวที่สุดในทิเบตที่มีความยาวถึง 1,125 กิโลเมตรมีต้นน้ำอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยไหลผ่านทิเบตจีนแล้วก็อินเดียและพอไหลเข้าไปในประเทศอินเดียแม่น้ำสายนี้จะถูกเรียกว่าแม่น้ำพรหมบุตรและแม่น้ำคงคาแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศอินเดียนั่นเองยิ่งออกมาจากเมืองหลวงมากเท่าไหร่มันจะยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆนะครับตรงนี้สวยมากมาจอดท่ามกลางทุ่งหญ้าทิเบตตอนนี้นะครับคุณภูริก็เลี้ยวออกนอกเส้นทางมาแล้วเราก็ได้มาเจอมุมที่มันสวยมากๆเลยนะคือเป็นทุ่งหญ้าเหลืองๆอ่ะแล้วก็เห็นเขาหิมะครั้งแรกนะครับในทริปนี้นะครับ2ลูกนะฮะแล้วก็มีหิมะตกข้างบนปลายนะครับหลังจากนี้ไปเราจะหนาวกันแล้วหลังจากที่เราร้อนโคตรกันมาเป็นเวลานานผมชอบนะแลนด์สเคปของทิเบตเนี่ยมันจะเป็นทุ่งหญ้าโล่งๆแล้วก็เป็นภูเขาแบบที่ดูเหมือนไม่สูงนะแต่จริงๆแล้วความสูงเนี่ย 5,000 เมตรหมดนะครับยอดที่เราเห็นเตี้ยๆเนี่ยยอดแหลมๆอันนั้นนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นยอดที่สูง 7,000 เมตรเป็นอย่างต่ำสูงมากและยอดก็ยังปกคลุมไปด้วยหิมะเขาบอกว่ายอดที่สูงเกิน 6,000 ขึ้นไปจะมีหิมะปกคลุมทั้งปีแต่อยากจะบอกเลยว่าโลกร้อนทำให้อุณหภูมิเนี่ยมันสูงมากแดดเนี่ยมันแรงทำให้เราเนี่ยร้อนมากๆเลยอยากจะบอกให้ร้อนจริงๆ
ถนน G318 เป็นถนนสายหลักที่เริ่มต้นจากนครเชียงไฮ้เชื่อมต่อหลายมณฑลของประเทศจีนและก็พาดผ่านเข้าสู่ที่ราบสูงทิเบตแล้วก็ไปสิ้นสุดที่ชายแดนประเทศเนปาลรวมแล้วมีความยาวถึง 5,400 กว่ากิโลเมตรเป็นเส้นทางที่พาเราไปถึง Everest Base Camp ในฝั่งทิเบตได้แบบที่ไม่ต้องเดินเทรคกิ้งให้เหนื่อยเหมือนในฝั่งประเทศเนปาลแต่ถ้านับระยะทางที่ผมต้องขี่มอเตอร์ไซค์บนถนน G318 จากเมืองหลวงลาซาแล้วก็ขับเที่ยวไปในโซน Everest Base Camp แล้วก็รวมระยะทางแล้วก็ประมาณ 700 กว่ากิโลเมตรนอกจากจะเดินทางระยะไกลแล้วยังเป็นเส้นทางที่ต้องไต่ระดับความสูงจาก 3,600 เมตรขึ้นไปถึง 5,200 เมตรกันเลยทีเดียวจะเป็นยังไงเอาใจช่วยพวกเรากันด้วยนะครับรถพี่เริ่มยางแบนเฮ้ยรถพี่ยางแบนจอดเลยวิวสวยเลยยางแบนนะยางของรถพี่เบิ้มคนในกรุ๊ปเราไม่แต่ว่าต้องหาที่เติมลมก่อนตอนเนี้ยใช่เดี๋ยวมันร่วงลงจุ๊บไม่ค่อยหายางใหม่ด้วยแบนเลยป่ะเมื่อกี้แบนเลยป่ะแบนเลยพี่แบนเลยที่เติมลมอยู่กับใครอ่ะผมไม่มีที่เติมลมไม่อยู่ในรถความกดดันตอนนี้ก็คือทำยังไงเราก็หาจุดที่ยางมันร่วงไม่เจอแล้วยังลืมเอาที่สูบลมมาอีกบวกกับท้องฟ้าก็เริ่มมืดอากาศก็เริ่มหนาวมากแต่ยังต้องไปต่อกันอีกเกือบ100 กิโลถ้าเรายังปะยางไม่ได้แล้วก็หาที่สูบลมไม่ได้นี่ก็งานใหญ่แน่ๆครับมันเกิดแบนตรงจากตะปูตำหรืออะไรตำตรงไหนนะฮะยังหารูไม่เจอนะครับคนทำยืนนิ่งเลยอะอยู่ไกลๆเลยอยู่ไกลๆเลยดูดิครับอย่างนี้ต้องให้ไปซ้อนอีกคันหนึ่งคนทำอ่ะไม่เป็นไรวันนี้มันใหญ่ก็ได้อยู่แล้วเจอฮีโร่แล้วthank you นี่ฮีโร่ของเรานะครับเป็นพลเมืองดีนะครับ Where you from China ไม่ China 对 China 对 China โอเคมาจากไชน่านะครับคนจีนนะครับ Let's check the where this is come out. เนี่ยได้ยินเสียงแล้วI heard the sound here โอเคว่าโดนหินอ่ะกาวก่อนกาวอยู่ในรวมไปที่นี่อย่างนี้ก็โอเคนะเน้นไปได้เสน่ห์ของการขี่มอเตอร์ไซค์ครับก็คือเราช่วยเหลือกันถ้าเผื่อเราเจอเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เกิดปัญหาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเหตุอย่างที่เราเจอเนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นชาติไหนนะครับเราก็ช่วยกันเพราะเราชาว2 ล้อด้วยกันมิตรภาพที่ได้จากเพื่อนร่วมทางแล้วก็เพื่อนร่วมทริปอันนี้แหละสุดยอดจริงๆสมกับเป็นการเที่ยวบันเทิงเชิงผู้ประสบภัยจริงๆกว่าจะปะยางเสร็จเนี่ยก็ปาไป1 ทุ่มแล้วถ้าไม่ได้มิตรภาพดีๆจากเพื่อนเราแล้วก็วันนี้เราคงจะไม่ได้เห็นบรรยากาศของแม่น้ำยาลุงในช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วก็แสงสวยๆแบบนี้ต้องขอบคุณไบเกอร์ชาวจีนที่มาช่วยเหลือเราและทำให้เราได้เห็นบรรยากาศยามเย็นที่มันสวยงามตราตรึงแบบนี้ครับตรงนี้มันใกล้ถึงชิกาเซ่แล้วแดดกำลังสวยเลยตอนนี้ประมาณ 1:30นะฮะแดดจะสวยตอน 1:30ไม่อยากจะเชื่อเลยแล้วก็เดี๋ยวน่าจะอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ถึงชิกาเซ่แล้วเราก็อาจจะให้ไกด์พาไปกินข้าวไปดูเมืองเลยแล้วกันแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาค่อยเที่ยวเมืองชิกาเซ่กันต่อนะครับแต่บรรยากาศตรงนี้สวยมากเป็นไง 1:00 ถึงจะอากาศเย็นใช่ไหมดูแดด1:00ครับเป็นไงครับคุณพีมันดีเหรอมันได้ลมเลยของลองดิของดีประเทศนี้ไปเดินทางไปให้ถึงชิกาเซ่ครับ
เมืองของเราในวันนี้ฮะเราก็ไปหาอะไรกินเดินเมืองเก่ากันไปมาถึงแล้วเมืองชิคาเซ่ใช้เวลาเดินทางทั้งวันเหมือนกันนะครับก็เดินทางมาถึงตอน2 ทุ่มก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่โตนะเจริญแล้วเลยล่ะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันครับเขาบอกว่าร้านนี้ครับเป็นร้านสไตล์ทิเบตครับเป็นร้านแบบทิเบตฮอตพอตเป็นร้านอาหารสไตล์ทิเบตเลยอะ Thank you เขาเรียกว่าขอบคุณอะไรนะโทชิชิขอบคุณโทชิชิโทชิชิไทชิทะเลว่าสวัสดีเขาจำไม่ได้ไทชิทะเลไทชิทะเลไทชิทะเลผมว่าทุกอย่างเริ่มสวยตอนทุ่มหนึ่งคือตอนบ่ายๆมันดูแห้งแล้งอ่ะเราอาจจะต้องเช้าไปเลยไม่ก็บ่ายไปเลยเขาบอกว่าไอ้เมืองชิกาเซ่เนี่ยมีเป็นแบบคล้ายๆพระราชวังโปตาราเหมือนกันเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าฮอตพอตของร้านที่เราเลือกที่ชิกาเซ่เนี่ยจะเป็นยังไงเนื้อแยกครับเขาจะกินเนื้อแยกกันที่นี่เขากินกับน้ำจิ้มเผ็ดๆแบบนี้แล้วก็มีขนมปังอันเนี้ยอร่อยมากๆเลยอร่อยเลยอร่อยไหมครับคุณตุ้ง อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ที่พามา อร่อยมาก ตกลงพี่นี่เลี้ยงใช่ไหมโอเคครับ สบายผม โคตรอร่อยโคตรอร่อยบอกเลยอาหารทิเบตที่เป็นจิ้มจุ่มเนื้อแยกนะน้ำจิ้มแบบเหมือนซุปหม่าล่าเราแต่บอกว่าน้ำซุปแบบไม่ต้องใส่หม่าล่าโคตรอร่อยเช้านี้ที่เมืองชิกาเซ่ครับหมู่เฮานะครับกำลังจะออกเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ไปให้ถึงโมนาสทรีอันหนึ่งที่ชื่อว่าซักย่านะครับแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีจุดแวะให้เราแวะหลายจุดเลยคือการที่เราค่อยๆไปเนี่ยเพราะว่าเราต้องค่อยๆปรับตัวเองด้วยแล้วก็เรียนรู้วิถีชีวิตของคนทิเบตไปด้วยนะครับคุณมายุ่งอะไรกับรถผมอะ พี่เมื่อวานพี่ไปไหนมาลงเอนดูโรอ่ะ ดูดิ ไหนอ้าวโอ้ยางที่เราปะไว้มันเป็นยังไงบ้างครับเป็นยังไงไม่รู้ เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดี ทาชิตะเล ทาชิทะเลทาชิทะเล so where we heading today Today we are heading to the Tingri Tingri before the Everest. how high is the Tingri It's about like 4,500 meters. ไปจากชิกาเซ่ไปเมืองทิงรีเนี่ยระยะทางประมาณ300กิโลเมตรก็จะเป็นการไต่ความสูงจากระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเรื่อยๆจาก 3,800 เมตรขึ้นไปถึง 4,300 กว่าเมตรสูงขนาดนี้มันก็มีความเสี่ยงที่จะมีอาการแพ้ความสูงมากๆเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆผมจะไหวไหมเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะไปเติมน้ำมันละมันวุ่นวายมากให้เราเรียงทีละคัน วุ่นวายจริงกับการตรวจสอบของปั๊มน้ำมันที่นี่นะครับเขาให้เราเขียนมาเติมอยู่ตรงนี้แล้วก็ใส่แกลลอนมาเติมเราไม่โอเค การเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์ที่ทิเบตเนี่ยเป็นเรื่องที่แปลกมากๆครับปกติเนี่ยเขาจะไม่ยอมให้เราเติมที่หัวจ่ายนะครับเขาจะเติมใส่แกลลอนมาเติมใส่รถมอเตอร์ไซค์เราอีกทีซึ่งผมคิดว่าการเติมจากหัวจ่ายเนี่ยมันสะดวกกว่าครับ โอเคทีละคันแต่เราจะต้องต่อสู้เพื่อไม่ให้โดนแซงคิว เฮ้ยมึงต่อคิวดิเฮ้ยมึงต่อคิวดิเว้ยไม่ยอมมันเว้ยไม่ยอมเว้ยใส่เว้ยไม่ได้เว้ยไปทางอื่นปั๊มเงินบายอย่าไปยอม Full tank, yes. วุ่นวายกับการเติมน้ำมันมากก็จะมีคนแทรกมาตลอดเราต้องไม่ยอม
มาประเทศนี้ผมไม่ชอบยอมมันมาแทรกเราด้วยเราต่อคิวอยู่ ตรงจุดนี้คือบริเวณถนนหมายเลข 318 นะครับ G318 นะ เป็นถนนที่มุ่งหน้ามาจากเซี่ยงไฮ้นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆนะครับ เลาะทิเบตไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านช่วงที่เป็น Everest Base Camp ที่เรากำลังจะไปด้วย และณจุดที่เรามาจอดรถตรงนี้เขาบอกว่าเป็นจุดที่เขานับ1ตั้งแต่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับ มาจนถึงตรงเนี้ย 5,000 กิโลเมตรพอดี ฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแลนด์มาร์คสำหรับสายขับรถสายขี่มอเตอร์ไซค์ที่แบบขับผ่านมาแล้วคือแบบถ้าเริ่มจากเซี่ยงไฮ้จริงๆอ่ะฉันครบ 5,000 กิโลแล้วก็จะมาจอดถ่ายรูปตรงนี้เราก็ได้มาถ่ายรูปนะเจ๋งดี ระหว่างการขับขี่มอเตอร์ไซค์ของเราในเส้นทาง G318 เนี่ยนะครับนอกจากจุดแวะเช็คอินครบ 5,000 กิโลของ G318 แล้วจะเป็นการไต่ระดับความสูงขึ้นไปที่ 4,000 กว่าเมตรซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวบนยอดเขาให้เดอะแก๊งของเราเนี่ยได้แวะกันอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าหัวหน้าแก๊งอย่างผมเนี่ยชอบแวะข้างทางครับไหนๆเรามาแล้วเนี่ยเราก็ต้องจอดแวะถ่ายรูปกันให้คุ้มค่าซาชิเตเลคนนี้เขาน่ารักดีนะเขาเป็น FC เราแหละไม่รู้เขาตามมากอดผมไปแล้วรอบหนึ่ง What is your name My name is 你们老家哪里啊？สีสีหญิง What is that for good luck Wait yes อันนี้นี่เป็นประเพณีของทิเบตนะครับเขาให้เอาธงมนต์มาโปรยบนยอดเขาแล้วก็เพื่อความโชคดีกู๊ดลักนะครับผมอันนี้มันย่อยสลายได้นะมันย่อยสลายได้นะฮะกระจายเลยเพื่อความกู๊ดลักมากระจายทุกคนกระจายพร้อมนะขอให้ทุกคนโชคดี1 2 แต่เดี๋ยวจากนี้ไปฮะมันก็จะมีอีกหนึ่งวัดครับที่เขาบอกว่าเป็นวัดที่ไม่เหมือนกับที่ไหนแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของนิกายสักยะด้วยนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับนิกายอื่นในทิเบตสักยะโมนาสทรีเป็นต้นกำเนิดของนิกายสักยะหนึ่งในนิกายหลักของพุทธศาสนาในทิเบตครับซึ่งความแตกต่างของนิกายนี้ก็คือว่าเขาจะใช้สีไม่เหมือนกันนะครับคือสีของตึกนะครับต่างๆเนี่ยเด่นๆเลยที่นี่ก็คือสีเทานะครับแม้กระทั่งบ้านเรือนของผู้คนที่นี่ก็จะเป็นสีเทาไปด้วยนะครับจะไม่ใช่สีขาวแดงเหลืองดำแบบที่อื่นนะฮะที่สักยะเนี่ยจะเป็นสีเทาแดงขาวซึ่งเขาบอกว่าสีเทาเนี่ยแสดงออกถึง God of Wisdom พระเจ้าแห่งปัญญาส่วนสีแดงเนี่ยก็คือพลังของพระเจ้าแล้วก็สีขาวเนี่ยก็เป็นความเมตตาของพระเจ้าเฮ้ยหายใจไม่ทันว่ะโอ้คือยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่โมนาสทรีเขาเป็นเหมือนป้อมเลยนะป้อมที่แบบใหญ่ๆเลยอาจจะเป็นปราการที่เขาไว้กันหนาวด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้กันคนที่จะบุกเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็พระก็จะแต่งตัวสีแดงแบบนี้ข้างในว้าวมากว้าวมากๆไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมสักยะโมนาสทรีถึงได้สร้างยิ่งใหญ่และก็สวยงามขนาดนี้เพราะว่าถ้าย้อนไปประมาณ950 ปีที่แล้วเนี่ยที่นี่คือต้นกำเนิดของนิกายสักยะหนึ่งในนิกายหลักของพุทธศาสนาแบบทิเบตซึ่งข้างในเนี่ยนะครับมีพระพุทธรูปโบราณมีห้องสวดมนต์ของพระลามะชั้นสูงแล้วก็ห้องเก็บพระคัมภีร์เอาไว้ถึง 84,000 เล่ม
และในศตวรรษที่ 13 เมืองสักยะก็ยังเคยเป็นเมืองหลวงของทิเบตในยุคที่ทิเบตถูกปกครองโดยจักรวรรดิมองโกนั่นก็คือกุบไลข่านข่านผู้ยิ่งใหญ่ที่เคยถือได้ว่าเป็นผู้นำของโลกในเขตเอเชียในยุคนั้นทำให้สักยะโมนาสทรีมีการผสมผสานสถาปัตยกรรมของทิเบตและมองโกเข้าไว้ด้วยกันเป็นโมนาสทรีที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากโมนาสทรีอื่นๆที่ได้เจอมาในทิเบตเลยครับจากสักยะนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองติงรีนะครับซึ่งเป็นเมืองที่เราจะไปนอนรอก่อนที่เราจะขึ้นไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์เมืองที่เราจะนอนวันนี้นะครับมีความสูง 4,300 เมตรแล้วก็เส้นทางที่จะไปเมืองที่เราจะไปนอนเนี่ยเขาบอกว่าสวยมากเดี๋ยวไปดูว่าสวยจริงหรือเปล่าตลอดรูท G318 ที่ไป Everest Base Camp ผ่านเมืองต่างๆไปจนถึงเมืองจิงรีนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยจะต้องผ่านจุดเช็คพอยต์ของตำรวจเนี่ยเป็น10จุดเลยนะครับการเข้าไปในทิเบตต้องมีเช็คพอยต์เรื่อยๆเพราะตรวจพาสปอร์ตตรวจอะไรเรานะครับที่เขาต้องตรวจเข้มงวดแบบนี้ทุกจุดด้วยเหตุผลทางความมั่นคงเพราะว่าเส้นทาง G318 เนี่ยเป็นเส้นทางชายแดนที่จะข้ามไปยังประเทศเนปาลแล้วก็ยังเป็นโซนอุทยานแห่งชาติโชโลลังมาหรือภูเขาเอเวอเรสต์ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกที่อยู่ในฝั่งจีนของทิเบตนั่นเองโอ้แกะเต็มเลยตัวเล็กแบตัวดีจะเละชาวบ้านนะฮะมีฝูงแกะด้วยชอบมากเลยอ่ะนี่คือบ้านชาวทิเบตจริงๆที่เห็นไกลๆตรงนู้นนะครับเขาก็กำลังปลูกพวกข้าวบาเล่ทำแค่นี้เลยเลี้ยงแกะปลูกข้าวบาเล่แล้วก็เลี้ยงแยกเอาไว้กินนมมันแล้วก็เลี้ยงม้าโอ้นี่ม้ามาแล้วยายน่ารักมากอันนี้คือทิเบตจริงๆเลยครับชิตาเลชิตาเลนี่แหละพวกเรา 4,925 เมตรตรงนี้โหดสุดแต่ว่ามันเป็นวิวที่สวยมากครับมันเป็นพาสจากเมืองสักยะที่จะไปติงกรีนะครับ ดูจากตรงนี้แล้วนะครับแล้วก็องศาที่เรามองนะครับจากทิศเหนือนะครับนี่คือเทือกเขาเอเวอเรสต์ผมได้เห็นมันนิดนึงแล้วเย้ดีใจมากๆอ่ะนี่คือครั้งแรกในชีวิตนะที่เห็นยอดเอเวอเรสต์ถึงแม้จะเห็นแบบไม่เต็มก็ตามนะครับแต่นี่คือยอดภูเขาที่สูงที่สุดในโลกนะอยู่ข้างหน้าเราครับนี่คือแพชชั่นของผมนะแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะได้เห็นเต็มๆถึงจะสูง 4,900 กว่าเมตรนะครับแล้วก็พูดเยอะขนาดนี้นะครับก็เหนื่อยนิดๆนะเดี๋ยวไปเติมพลังให้หายเหนื่อยกันก่อนเจ้าสัวหมดแรงไหมอยากทำอะไรให้ไวเลยไวตามิลกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้หนาวโคตรมือจะหงิกแล้วสูง 5,000 เนี่ยโชคดีว่าทริปนี้ได้ถุงมือ Ultimate GTX มานะครับเป็นถุงมือ Gore-Tex ตัวใหม่ของ Touratech กันหนาวแบบเรียกได้ว่าถุงมือสกีเลยแล้วก็มี protection ใส่กับชุด Ultimate ตัวเนี้ยมันจะจบเลยเพราะชุด Ultimate ตัวเนี้ยมันรูดซิปเปิดปิดได้อยู่แล้วอยากให้ตากล้องได้ลองใส่สักข้างหนึ่งเป็นชุด Gore-Tex ของ Touratech ด้วยเป็นไงอุ่นไหมเฮ้ยอุ่นทันทีเป็นไงเฮ้ยเมื่อกี้คือจบแล้วก็อันนี้คือหมวก
Carbon Pro ตัวใหม่ของ Touratech นะครับเขาออกแบบร่วมกับ Next ก็จะเป็นสีลายของ Touratech อยู่แล้วแล้วก็จะมีสีที่เป็นลักษณะแดงน้ำเงินขาวนะฮะที่เอาไว้ใส่กับ BOM อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็เป็นลาย Touratech ผมรู้สึกว่าอันนี้มันใหญ่ข้างในเนี่ยมันใหญ่กว่ามันจะ protect ได้ดีกว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็จะมีตัว fast release ตรงนี้นะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมากดปุ่มตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ดึงตัวภายในออกแล้วค่อยๆเอาหมวกออกได้เลยนะครับแล้วก็เขาจะแก้จุดบกพร่องของตัวเดิมก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยไวเซอร์กับตัวบังแดดข้างบนเนี่ยมันจะยึดที่เดียวกันแต่ว่าอันนี้เขาแยกจุดยึดมาถ้าจะมาลุยสภาพอากาศแบบนี้เราต้องอัลติเมทเท่านั้นครับลงมาจากพาสทางด้านบนก่อนที่จะเข้าเมืองทิงรี90 กิโลเมตรเป็นเส้นทางโลคอลครับซึ่งไม่ได้อยู่บนถนนหมายเลข G318 ผมชอบถนนนี้มากแล้วก็มากที่สุดเลยเพราะว่าบรรยากาศสองข้างทางเนี่ยมันแตกต่างจากถนน G318 และมันสวยกว่ามากๆบรรยากาศนี่นะครับสองข้างทางเราจะได้เห็นกับทะเลทรายแล้วก็วิวพระอาทิตย์กำลังจะตกดินมันเป็นภาพที่เราเห็นแล้วว้าวมากๆและเส้นทางเนี่ยก็สุดท้าทายเพราะมีบางช่วงเนี่ยนะครับเป็นถนนเอนดูโรบนเส้นทางที่เวิ้งว้างและก็กว้างไกลวิวที่เห็นเนี่ยมันก็สุดลูกหูลูกตานี่แหละครับคือการเดินทางมาขี่มอเตอร์ไซค์ในทิเบตที่น่าจดจเช้านี้ครับเป็นเช้าที่เราจะไปทำภารกิจของเราให้สำเร็จแล้วนั่นก็คือการไปให้ถึง Everest Base Camp โอ้ยเหนื่อยมากอะหอบเลยอะเพราะตรงนี้มันสูง 4,000 กว่าเมตรครับแต่เขาบอกว่าตรง Everest Base Camp เนี่ยเราจะเอามอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยไปณจุดนั้นเนี่ยไม่ถึงนะครับเพราะว่าเขาเป็นคล้ายๆกับอุทยานแห่งชาติเราต้องนั่งรถบัสเล็กของเขาเข้าไปแต่ไกด์ของเราบอกว่ามันมีจุดลับจุดหนึ่งซึ่งเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยขึ้นไปให้ถึงแล้วก็จะเห็นวิวเอเวอเรสต์อยู่ทางด้านหลังเราจะพาเพื่อนๆเราขึ้นไปณจุดนั้นเพื่อไปถ่ายรูปกับเมาท์เอเวอเรสต์ทำภารกิจของเราให้สำเร็จครับจะไปเอเวอเรสต์กันนะครับเราจะไปลุยเอเวอเรสต์เบสแคมป์กันนะคะไปพวกเราไปเอเวอเรสต์เบสแคมป์กันไปถึงโกโก้มือครับมือครับซื้อตั๋วนี่น่าจะเป็นจุดที่ซื้อตั๋วพอผ่านจากเช็คพอยต์มาแล้วเนี่ยก็จะมีจุดที่เขาทุกคนจะต้องมาจอดถ่ายรูปครับเพราะมันจะเป็นเหมือนทางแยกที่จะเลี้ยวเข้าไปเอเวอเรสต์ครับในเส้นทาง G318 แล้วก็จะมีป้ายที่พื้นที่เขียนว่า G318 ที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปตรงนี้กันเราเป็นนักท่องเที่ยวเราก็คงจะต้องไปถ่ายรูปตรงนี้เหมือนกันฮะ ระยะทางจากตัวเมืองทิงรีไป Everest Base Camp เนี่ยประมาณ100 กิโลเมตรซึ่งเส้นทางเนี่ยจะเป็นเส้นทางซิกแซกบนเขาโค้งไปโค้งมาบนเกียววูแลพาสที่ผมขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตอนนี้เนี่ยเราจะไต่ความสูงจาก 4,300 เมตรขึ้นไปถึงความสูง 5,300 เมตรที่ออกซิเจนเนี่ยมันจะเบาบางมากๆ
หายใจเนี่ยลำบากขั้นสุด และตอนนี้เราก็เข้าใกล้เอเวอเรสต์ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกมากขึ้นทุกที ไกลเหมือนกันนะ เดินทางจากลาซามา700 กิโล ถ้าเดินทางจากบ้านเรามาก็น่าจะ 2,000 กว่ากิโลนะครับไกลมาก เอเวอเรสต์ปิดยังไงมันฟ้ามันปิดอยู่แล้วฟ้าปิดเซ็งเลยเที่ยงเงี้ยมันจะปิดเพราะความร้อนมันทำให้เมฆมันขึ้นมามันต้องรีบขึ้นมานี่ตั้งแต่เช้ารอความหวังของเรา เรามาแล้ว ไม่จะพี่จะไปไหนพี่เดี๋ยวผมไปเจอที่โรงแรมเลยกูรอเนี่ยทั้งวันเนี่ยเย็นเนี่ยกูไม่ต้องไปอ่ะกูต้องมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ดมไหมสักหน่อยก็ดีนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาจุดชมวิวความสูง 5,200 เมตรครับ ถ้าให้ดีในเป้เราควรพกออกซิเจนมาด้วย เพราะว่าความสูง 5,200 นี่คือไม่ปกติเดินเร็วๆนี่วิงหัวแน่นอน แต่ข้างหน้านี่คือเทือกเขาหิมาลัยที่มันจะกั้นระหว่างทิเบตประเทศจีนกับประเทศเนปาลคือเทือกนี้เลยนะครับ ข้างหน้านี่คือเอเวอเรสต์มานัสลูโชโอโยนะครับจะอยู่บริเวณนี้เขาบอกว่าถ้าเราโชคดีเราจะเห็นเอเวอเรสต์ตรงนี้แต่วันนี้ฟ้ามันปิดอะแต่เรายังมองไม่เห็นนะแอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าตั้งใจมาดูเอเวอเรสต์เลยโตชิตาเล่ อันนี้เราอยู่กับจำยังนะครับเป็นยูทูบเบอร์ของทิเบตวิสตาใครอยากมาทิเบตแวะไปดูช่องเขาได้ so can I ask you something what is the name of this viewpoint We call it Gyawula Pass. Gyawula Pass Gyawula Pass because Gya means 100 in Tibetan. And Guk means like 100 in egg. curve Like curve, Like yeah. curve, 100 curve. 100 curve This is just a way to go to Everest Base Camp. basically this viewpoint Yes. we must see Everest Lhotse Makalu Choya. where Choyo Yeah. And Where- Shisha Pakma. where is Everest now It's because of weather. It's like very, very rare to see because normally Everest is we call it a shy mountain because he mostly spent his time in Over the in the cloud. Exactly. what month that usually open to us Winter. Yeah, winter is the best season to see the Everest. But summer is a good temperature and everything is better to travel here. It doesn't mean that we are not going to see Everest today. You see the cloud? It's very less. It's just under. But at afternoon, I'm pretty sure that you will see Everest. It will be wiped out by wind. right out by wind And you know about the Mount Everest. Mount Everest is the name of the first climber, Edward. Edward Everest But in Tibetan, we call it Chongmo Langma. Chongmo Langma Yeah, and we Tibetan believe this mountain as the goddess mother. It's a different way of respect. Okay. For the climbers, it's just the highest mountain in or the world tallest mountain in the world. But for us, we respect this as a goddess mother.
so it's like a god of the mountain god Exactly. of the mother Goddess mother, yeah. เป็น mother of mountain นะฮะก็คือเป็นแม่ของทุกภูเขาเลยเพราะว่าใหญ่มากเขาก็จะนับถือกันนะครับ เป็นไงพี่ตอนนี้ ตอนนี้ไม่ไหวแล้วว่าอยู่เกินครึ่งชั่วโมงบน5,200นี่ปากม่วงอ่ะต้องดมออกซิเจนเลย นั่นนะ ใช่อันนั้นแหละมาแล้วเปิดไงเอเวอเรสต์เปิดแล้วเห็นเอเวอเรสต์แล้วสำเร็จในที่สุดฉันก็มาเห็นเธอได้สำเร็จในที่สุดเราก็มาถึง700กิโลเห็นเอเวอเรสต์มันเปิดแล้วเว้ยการกายพร้อมใจพร้อมเราทำได้อยากทำอะไรให้ไวเลยเรามาเติมพลังของเรากันหน่อยดีกว่าได้ครับมาทิเบตทริปนี้ผมไม่พลาดที่จะพกของดีมีประโยชน์ติดตัวมาด้วยครับ เพราะทริปสุดโหดแบบนี้ผมต้องเพิ่มพลังด้วยโปรตีนจากนมถั่วเหลืองไวตามิลเพื่อให้ระหว่างทางอิ่มสบายท้องตลอดทริปและเพื่อให้ร่างกายของผมเนี่ยพร้อมลุยอยู่เสมอดื่มไวตามิลอร่อยง่ายได้ประโยชน์ร่างกายมีพลังตอนนี้อิ่มสบายท้องแล้วครับมีแรงขับมอเตอร์ไซค์ไปพิชิตเอเวอเรสต์เบสแคมป์แล้ว โอเค กินแล้วมีพลังไปเที่ยวต่อได้เย้ เห็นเอเวอเรสต์แล้วเห็นไกลๆตรงโน้นสำเร็จวู้ฮู้มาถึงที่นี่แล้วเราไปดูวิถีชีวิตของคนทิเบตที่เขาอาศัยอยู่ที่ความสูง 5,000 เมตรว่าเขาอยู่กันได้ยังไงแล้วก็อยู่ยังไงดีกว่าแค่เราพูดเนี่ยก็จะเป็นลมแล้วเนี่ยเดี๋ยวหาถังออกซิเจนด่วนตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านใน Everest Base Camp ของทิเบตแล้วนะก็ความสูงประมาณสัก 4,000 กว่านะครับลงมาจากยอดเมื่อกี้นะครับแต่ว่าไฮไลท์ของหมู่บ้านนี้เขาบอกว่าเราจะเห็นลานหมู่บ้านแล้วก็มีเอเวอเรสต์อยู่ข้างหลังไปดูซิว่ามันเป็นยังไงแล้วก็อยากรู้มากเลยว่าคนที่เขาอยู่สูงๆแบบนี้เขาไม่หอบแบบเราได้ยังไงแล้วเขาอยู่กันได้ยังไงเฮนซินโทชิตาเล่ you living here you living here My house. your house So this is a traditional house Yes. of Tibet people. Original Tibetan traditional house of the farmer who live in the Everest Base Camp area. Okay. So this is the village called Omalong village. These all are the cow dungs. They cow dungs especially for winter for fire in the house. This is a cow poop or yak poop? Cow poop. Cow poop. Cow poop, yes. ขี้วัวครับ What about the color of the house? So the color of the house here is the farmer's color of the house. Its major color is like a white color. Uh-huh. The white is represent for the Buddha of wisdom. Wisdom. And then the black color at the door side and window side is for the winter. It can absorb the heat inside. What about that That is thing? the prayer flag. So The prayer flag. Each and every family, the traditional Tibetan house, on the top there of a prayer flag, which have a 5 color represent for the 5 elements. So this is we put in the Tibetan New Year on the second day, put on the house. Every New Year, new flag. Every New Year. They change once in a year. This room is they use in the winter more. หน้าหนาวเนี่ยคือสัตว์หลวงเขาจะมาเลี้ยงไว้ในนี้เลย แล้วก็ตัดออกมาเขาก็จะผสมกับดิน แล้วก็ไปทำเป็นปุ๋ยใต้บ้านครับตรงนี้นี่มืดตึ๊ดและอับด้วยน่าจะอุ่นนะ
especially in the daytime, they cooking here, and especially in winter, just before we saw the yak poop. They used to in this cooking. Okay. This is in Tibetan is called name is called a chektap. It's like a oven. Yeah, it's not. They put like yeah, it's something like oven. like put like a woods and then cow poops.อ๋อ They make a fire. เขาจะเอาพวกวัวไม้ใส่เข้าไปให้มันร้อนนะครับ แล้วเขาก็จะทำอาหารต้มน้ำต้มอะไร Yak meat. อ๋อ นี่คือเนื้อแยก And surrounding you, you can see all those are fat. fat The fat from animals, fat Uh-huh. from yak. And then we hang it up there to preserve it more longer. เขาเอาไขมันสัตว์ใส่ไว้ในกระเพาะของแยกก็เป็นการถนอมอาหาร So what did we have for lunch today? The highest potato in the world that was grown by herself. Okay so เราจะมีมันฝรั่งที่ With yak ปลูก meat. ที่สูงที่สุดในโลกแล้วก็เนื้อแยกนะครับ I heard that if you married into a house and then if they have like brothers they can be like man and husband with all the brothers. Yeah. That's what it's happening, but honestly, it's like illegal. You are not Illegal. allowed to do that, okay? Okay. But here in the remote area, this is also happening, but Okay. not in this family. คือผู้ชายก็จะออกไปทำงานนอกบ้านกันค่อนข้างเยอะ ผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะอยู่บ้านทำไร่ทำนา แต่ผู้ชายในบ้านทั้งหมดเนี่ยจะสามารถเป็นผัวของผู้หญิงคนนั้นได้ ถ้าแต่งเข้าปุ๊บได้กินหมดทั้งบ้าน so when the women get married how this happen they flirting on each other or No. It's like kind of arranged marriage. okay it's like a arranged marriage But you can also have a love marriage as well. Okay. But for an example, we three are brother. okay If he's the eldest, he will choose the wife alright for us. okay So we have the wife, and then we follow him. okay the same one ก็คือเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยที่เนี่ยเขาก็เป็นการมัดมือชกจากญาติผู้ใหญ่ แต่บางทีพี่ชายที่เป็นคนโตในบ้านเนี่ยก็จะเลือกเมียให้กับน้องๆของเขาก็คือเมียของพี่นี่แหละก็จะกลายเป็นเมียของน้องไปด้วย ก็เป็นประเพณีที่แปลกนะThere are two ways of saying. One is to become the family richer faster. bigger family Yeah. The second one, we also have a saying that for protection, because in early times we have lots and lots of robbers, or like it's not really safe because we are living in a remote area. So to protect this family, the brothers stays always together. protect the whole family. Exactly. เรามาชมห้องน้ำที่บ้านหลังนี้กันนะครับเขามี2หลุมเผื่อถ้าคุณปวดผมปวดเบียร์มึงดูนี่แล้วเราก็นั่งคุยกันได้และยังไม่เท่าไหร่ดาดฟ้าข้างบนมองเห็นกูด้วยกูอึ้งกูปิดหลุมก่อน Every part of Tibet have their own different dress. This is from their dress. You see the hat here is made out of pearl. Tibetan, we really respect to ocean because we have our highest lama called Dalai Lama, right? Dalai means an ocean. So everything from the ocean, very, very important in Tibet. And here, the place is a little bit cold, so that's why all the lady must have to have this blanket that is made out of sheep wool. This is a Tibetan belt made of silver. So this is how the Tibetan lady looks like. But if she wear the apron, it means she was married. And if the man wear the red hair, it also means that he was married. And you see the shoes? These are all handmade shoes from Tibet, made of wool. It keeps your feet very warm at this high altitude. Every family must have their own praying chapel. so what is that So every time you'll see the 7 number, the odd
odd number, 7. Okay. When the Buddha was born, Mm-hmm. the first thing that he did is the 7 steps. Yeah. And 7 steps represent 7 rules and regulation of the Buddhist. But their offering here is the water. Because water, you don't have to pay a single penny. You just get it from nature and you offer it by clean heart. Okay, so you're offering to the Buddha. Yeah. And there, you see they believe in Sakya sect. So they believe in Sakya sect, so that's why you can see Sakya? Sakya. Sakya, they not though that they still have hair. Yeah, because they are like mostly we go through reincarnation, like Dalai Lama. But Sakya, they go through king, so they can marry. Married and then their son will become the next leader Of the Sakya sect. of the Sakya. อ๋อ ก็คือนิกายสักยะเนี่ยเขาจะแต่งงานได้ แล้วก็จะมีลูกก็จะมาสืบทอดตำแหน่งต่อในการเป็นผู้นำทางศาสนา มาแล้วเราต้องไปถึง Everest Base Camp ครับไปดูกันว่าเราจะรอดหรือเปล่า ไป let's go เรามาสุดได้แค่นี้นี้จะขึ้นรถบัสไป Everest Base Camp เพราะว่าเขาไม่ให้ขับรถขึ้นไปแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้เขาจะมีบัสของเขาเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับNational Park แล้วก็นั่งรถต่ออีก30 กิโลไปถึงจุดที่เป็น Base Camp ไป บอกได้เลยครับว่าการเดินทางของเราในทริปเนี้ยเราเดินทางกันมาไกลแล้วก็เหนื่อยมากสาเหตุหลักๆเลยที่เราเหนื่อยก็เพราะว่าเราแพ้ความสูงเราไม่ใช่คนในพื้นที่สูงแบบนี้การปรับตัวของเราเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีออกซิเจนในร่างกายของเราเนี่ยต่ำมากๆการทำงานของอวัยวะทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยก็ด้อยลงอยากจะเตือนทุกคนนะครับที่อยากจะเดินทางมาเพื่อมาเห็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกคุณจะต้องเตรียมตัวให้ดีพกยามาให้พร้อมเพื่อทำตามความฝันของเราให้สำเร็จวันนี้ผมและเพื่อนๆของผมจะได้เช็คลิสต์ในฝันของเราได้อย่างเต็มตาแล้วเราจะได้เห็นภูเขาเอเวอเรสต์ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกอยู่ตรงหน้าของเราแล้วครับสำเร็จแล้วพาทุกคนมาถึงแล้วครับก็คือมันเจริญมากแล้วอ่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบมีรถไฟฟ้าพามาถึงอะไรเงี้ยเป็นธรรมชาติมากอ่ะเป็น National Park ถ้าแบบมีเวลาแล้วก็เดินเทรคกิ้งอ่ะผมว่าจะดีมากเลยแล้วก็ตรงนั้นคือ Everest ถังออกซิเจนเราพร้อมแล้วเราต้องไปถึงเบสแคมป์ก่อนประมาณ15 นาทีวอล์กขอบคุณนะครับที่มาเอเวอเรสต์ไม่ลำบากเลยไม่ลำบากเลยมากับไฟเดอร์นี่ไม่ลำบากเลยการเดินทางจากกรุงเทพมาถึง Everest Base Camp ที่ความสูง 5,200 เมตรจากระดับน้ำทะเลเราก็ทำได้สำเร็จครับได้มาเห็น Everest ใกล้ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เป็นทริปที่เตรียมงานกันมา8 เดือนบินจากกรุงเทพจนมาถึงลาซาทำใบขับขี่แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ต่อมาอีก700 กว่ากิโลผ่านอุปสรรคมากมายทั้งสภาพอากาศหนาวที่สุดร้อนที่สุดป่วยกันทุกวันเพราะว่าแพ้ความสูงแต่ผมกับเพื่อนๆก็สนุกแล้วก็ชอบการเดินทางในทริปนี้กันมากเพราะนอกจากจะได้เที่ยวแล้วเรายังได้เข้าถึงวิถีของชาวทิเบตแท้ๆที่เราอยากจะมาสัมผัสกันอีกด้วยและที่สำคัญเป็นทริปแห่งมิตรภาพของผมและก็เพื่อนๆทั้ง32 คนเราคอยช่วยเหลือกันทุกเรื่องมีน้ำใจให้กันตลอดทั้งทริปผมถือว่าเป็นทริปที่คุ้มค่าแล้วก็น่าจดจำเราจะจำกันไว้ว่าเราฝ่าฟันกันมาจนมาถึง Everest Base Camp ได้สำเร็จได้มาเห็นภูเขาเอเวอเรสต์ภูเขาที่สูงที่สุดในโลกด้วยตาของเรายอดเลย Once in a lifetime ก็ถือว่ามันเป็นเช็คลิสต์ที่เราได้มาแล้วไงได้ท
อันนี้เหรียญวิวไฟเดอร์ X เพชรเจ้าสัวเอเวอเรสต์เบสแคมป์ที่เบสครับผม เราก็ทำได้ เราก็สำเร็จ เรามีเหรียญ เรา ส่วน ไม่ ตั เรี วย น อยู่ ไปดู แล้ ที่เรียน ว ส่วนตัวของเรา รางวัลแรกมากับหน้าครับเห็นไหมครับ นี่คือสปอนเซอร์นี่ไงใบเพชรเจ้าสัวด้วยไอ้ยะ มอบให้ตัวเองด้วย สำเร็จแล้ว ในที่สุดก็ทำสำเร็จครับ EP นี้เรามาพิชิต Everest Base Camp สำเร็จ พา FC ของเรามาที่นี่สำเร็จแล้ว เย้ ยอด สวยจริง การเดินทางบนหลังคาโลกของ Viewfinder ยังไม่จบนะครับ ใน EP หน้ายังมีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่ ความสูง 5,500 ฮะหิมะตก สวย เพราะผมจะพาทุกคนเดินทางไปในเส้นทางขี่รถเที่ยวที่สวยที่สุด และก็ว้าวที่สุดของทริปนี้เลย ไปลุยกันสำหรับแฟนๆที่อยากจะมาทิเบตสักครั้ง และอยากจะไปเห็นเอเวอเรสต์สักครั้งในชีวิตก็สามารถติดต่อไปได้ที่ทิเบตวิสตาเขาเป็นมืออาชีพเป็นเจ้าถิ่นที่จัดทริปให้เราจองที่พักจองทุกอย่างให้กับเราสะดวกสบายเหมือนผมและก็เพื่อนๆในทริปนี้เลยครับแถมยังมีไกด์มืออาชีพที่คอยมาแนะนำและก็อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราในทริปนี้สบายใจหายห่วงจริงๆครับ